น้องภูผาระบายสีอะไรครับสีระบายสีม่วงจ๋าน้องภูผาระบายสีอะไรครับสีม่วงจ๋าผมคือเขียนผมจะทะเลวันนี้น้องจะมาสอนเพื่อนๆทำอะไรครับ มาทสอนวาดอะไรลงสีอะไรครับ ทะเลไหมสอนวาดทะเลไหมครับนี่คืออะไรที่น้องระบายอยู่สาหร่ายไหมสาหร่าย ครับสาหร่ายครับผมด้วยเลยแต่ว่ามันต้องเป็นภาษาหน้ามันไม่หรอกน้องพูดภาษาใต้ก็ได้น้องทำสาหร่ายได้ครับสาหร่าย น้องวาดทะเลสายทะเล โอเคสวยมากทะเลน้องดำเลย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 เหนื่อยสีดำเลยสีดำเลยเกิดไปเย็นจะชื้นเนี่ยมันเกิดได้ครับรถนี่ปลาเพื่อนนิ้งกัน